พวกไทยกุลทองคำครั้งที่9เกมที่5รอบชิงชนะเลิศนะครับหมากขาวหนูทองหมากดำเซ็นไป
เดินเบี้ยไปให้เขากินลูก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 
รุกรุกรุกครับรูปเกมเสมอกันนะครับแต่ในบันทึกบอกว่าบุญสืบชนะบุญสืบอาจจะชนะเวลานะครับรูปเกมเสมอกันในตาที่110นะครับหนูทองอาจจะแพ้เวลานะครับ